นอกจากที่จะมีปรากฏการณ์ที่เป็นปริศนาเกิดขึ้นในจักรวาลอยู่บ่อยครั้งแล้วก็ยังคงมีวัตถุที่แปลกประหลาดหลายๆอย่างที่ยังคงไม่ทราบที่มาที่ไปเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆในจักรวาลอีกด้วยในวันนี้ช่องอับดุลไททูบเลยจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ6วัตถุที่แปลกประหลาดที่สุดในจักรวาลโดยบางสิ่งนั้นก็ยังไม่ทราบที่มาที่ไปจนกระทั่งวันนี้ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยครับงานรายได้ดีได้เที่ยวฟรีรอบโลกทำงาน3ปีมีเงินเก็บเป็นล้านอยากเรียนเพื่อทำงาน F&B Service กับโรงแรมหรือเรือสำราญคิดถึงเรามารุโชติเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันฝันให้ไกลไปให้ถึง 1. สัญญาณวิทยุลึกลับการปรากฏตัวของสัญญาณวิทยุลึกลับในจักรวาลนั้นเริ่มขึ้นมาตั้งแต่ปี 2007 ที่นักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์สามารถตรวจจับได้ถึงการระเบิดอย่างรวดเร็วของคลื่นวิทยุที่สว่างวาบขึ้นมาในช่วงเวลาสั้นๆระดับมิลลิวินาทีได้ก่อนที่มันจะจางหายไปนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยจึงได้เรียกปรากฏการณ์ลึกลับนี้ว่า FRB หรือ Fast Radio Burst หรือคลื่นวิทยุที่สว่างวาบในช่วงเวลาสั้นๆที่เกิดขึ้นในอวกาศนอกกาแล็กซีทางช้างเผือกของเราโดยที่เราไม่สามารถคาดเดาได้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่หรือเกิดขึ้นที่บริเวณใดของท้องฟ้าอีกทั้งเรายังไม่สามารถระบุตำแหน่งที่มาของมันได้ทำให้คลื่นวิทยุ FRB นั้นก็ยังคงเป็นปริศนาที่นักวิทยาศาสตร์นั้นไม่สามารถอธิบายได้ว่าปรากฏการณ์นี้นั้นเกิดขึ้นจากอะไรมีกระบวนการอะไรที่ทำให้ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นมาหรือเกิดขึ้นมาจากวัตถุประเภทไหนในอวกาศไม่กี่สิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับคลื่นวิทยุ FRB คือปรากฏการณ์นี้น่าจะเกิดขึ้นในบริเวณที่ห่างจากกาแล็กซีของเราออกไปหลายล้านปีแสงและโดยส่วนมากปรากฏการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นซ้ำในจุดๆเดียวแต่เมื่อไม่นานมานี้นักวิทยาศาสตร์สามารถตรวจจับการเกิดคลื่น FRB ขึ้นซ้ำๆตรงจุดเดิมได้แถมดูเหมือนว่าจะยังเกิดถี่ขึ้นเรื่อยๆเช่นการที่นักวิทยาศาสตร์สามารถตรวจพบคลื่นวิทยุ FRB เกิดที่จุดเดิมมากกว่า17ครั้งและเกิดขึ้นในที่ที่ห่างจากเอกภพมากๆทำให้นอกจากที่มาของปรากฏการณ์นี้จะเป็นปริศนาแล้วระบบการเกิดของปรากฏการณ์นี้ก็ยังคงเป็นอะไรที่เราไม่สามารถคาดเดาหรือหาคำตอบได้ในตอนนี้อีกด้วยครับ 2. สสารนิวเคลียร์พลาสตาหากพูดถึงวัตถุที่แข็งที่สุดหลายๆคนก็คงจะนึกถึงเหล็กหรือเพชรใช่ไหมล่ะครับแต่จริงๆแล้วถ้าพูดถึงวัตถุที่แข็งที่สุดในจักรวาลของเรานั้นก็คือนิวเคลียร์พลาสตาโดยนิวเคลียร์พลาสตาคือวัตถุหรือสสารที่เกิดขึ้นจากแรงของการบีบอัดของมวลพลังงานอันมากมายมหาศาลของดาวนิวตรอนโดยตามคำบอกเล่าของนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์พลาสตานั้นมีน้ำหนักมากกว่าเหล็กถึงประมาณ 10,000 ล้านเท่านอกจากนี้สสารชนิดนี้ยังมีรูปร่างและรูปทรงแปลกๆที่คล้ายกับพาสต้าที่เป็นอาหารอิตาเลียนประเภทหนึ่งอีกด้วยครับและจากข้อมูลล่าสุดอีกหนึ่งอย่างที่เรารู้เกี่ยวกับสสารนิวเคลียร์พาสต้านั้นก็คือเมื่อดาวฤกษ์ตายลงจากการเกิดปรากฏการณ์ซูเปอร์โนวาในบริเวณชั้นบรรยากาศของซูเปอร์โนวาชั้นนอกของดาวสสารจะรวมตัวกันเป็นแกนหนาแน่นและยุบตัวเข้าหากันเกิดเป็นดาวนิวตรอนที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ20กิโลเมตรและอัดแน่นไปด้วยมวลของพลังงานที่เทียบเท่ากับมวลพลังงานของดวงอาทิตย์ประมาณ 2-3 ดวงเลยทีเดียวและแรงโน้มถ่วงอันมหาศาลนี่เองที่ทำให้ผิวชั้นนอกของดาวนิวตรอนแข็งตัวจนคล้ายกับเปลือกโลกบางๆและสสารต่างๆทั้งผิวชั้นนอกเองนั้นก็มีพลังงานของแรงผลักระหว่างโปรตอนและนิวตรอนที่คอยดันและบีบกันไปในทิศทางต่างๆจนทำให้เกิดการหลอมรวมกันของนิวเคลียร์ขึ้นและกลายเป็นสสารชนิดใหม่เกิดขึ้นมานอกจากนี้จากผลการทดลองต่างๆที่แสดงให้เห็นว่านิวเคลียร์พลาสตานั้นมีมวลที่แข็งแกร่งกว่าเหล็กถึง 10,000 ล้านเท่าก็ทำให้นิวเคลียร์พลาสตากลายเป็นวัตถุที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลไปโดยปริยาย 3. การค้นพบวงแหวนล้อมรอบดาวเคราะห์แคระฮาเมียในปี 2006 สมาพันธ์ดาราศาสตร์สากลหรือ IAU ได้ตั้งชื่อกลุ่มดาวประเภทใหม่อย่างดาวเคราะห์แคระขึ้นโดยได้ระบุว่าดวงดาวที่จะได้ระบุเป็นดาวประเภทนี้นั้นจะต้องอยู่นอกวงโคจรของดาวเนปจูนที่โคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์มีแรงโน้มถ่วงที่มากพอที่จะทำให้ดาวประเภทนี้นั้นมีลักษณะเป็นทรงกลมและมีเส้นผ่าศูนย์กลางที่ยาวกว่า850กิโลหรือถ้าหากดาวดวงนั้นประกอบไปด้วยหินหรือน้ำแข็งเป็นส่วนใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลางก็จะสามารถอยู่ในระยะตั้งแต่200ถึง400กิโลเมตรได้และข้อบังคับที่สำคัญที่สุดคือวงโคจรของดาวเคราะห์แคระดวงนั้นจะต้องไม่มีเทหวัตถุอื่นมาโคจรซ้อนทับซึ่งดวงดาวฮาเมียนั้นก็ถูกต้องตรงตามข้อบังคับของทาง IAU ทุกประการแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจนั้นก็คือ
ดาวฮาเมียมีวงแหวนที่เป็นแถบกว้าง70กิโลเมตรล้อมรอบและวงแหวนดังกล่าวก็อยู่ห่างจากผิวของดวงดาวประมาณ 1,000 กิโลเมตรทำให้นี่เป็นการค้นพบครั้งแรกที่นักดาราศาสตร์ได้เห็นดาวเคราะห์แคระที่มีวงแหวนล้อมรอบครับโดยในปัจจุบันนักดาราศาสตร์ก็ยังไม่ทราบว่าวงแหวนที่ล้อมรอบดาวเคราะห์แคระฮาเมียนอยู่นั้นเกิดขึ้นมาจากอะไรแต่สิ่งหนึ่งที่นักดาราศาสตร์ได้ทราบจากการค้นพบวงแหวนที่ล้อมรอบดาวฮาเมียนนั้นก็คือดาวฮาเมียอาจจะไม่ใช่ดาวเคราะห์แคระเพียงดวงเดียวที่มีวงแหวนล้อมรอบก็เป็นได้และในอนาคตเราก็อาจจะได้มีการค้นพบดาวเคราะห์แคระดวงอื่นที่มีวงแหวนล้อมรอบอีกก็เป็นได้ 4. อนุภาคผีนิวทริโนนิวทริโนหรืออนุภาคผีคืออนุภาคมูลฐานชนิดหนึ่งที่สามารถตรวจจับได้ยากมากเพราะพวกมันมีมวลที่น้อยมากหรือแทบจะไม่มีเลยอีกทั้งยังสามารถทะลุผ่านวัตถุต่างๆได้โดยไม่ทำให้เกิดปฏิกิริยาใดๆขึ้นซึ่งนั่นก็ทำให้นักฟิสิกส์เรียกวัตถุนี้ว่าอนุภาคผีโดยนิวทริโนนั้นจัดว่าเป็นอนุภาคที่มีขนาดเล็กกว่าอะตอมที่ปริมาณมากที่สุดเป็นอันดับ2ในจักรวาลแต่เป็นรองเพียงแค่อนุภาคของแสงอย่างโฟตอนเท่านั้นและมวลที่น้อยมากของนิวตริโนนั้นก็อาจจะส่งผลกระทบต่อค่าความโน้มถ่วงของเอกภพได้เหมือนกับที่สสารมืดทำแต่ว่างานวิจัยส่วนมากก็กล่าวว่านิวตริโนนั้นไม่ใช่สสารมืดแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังคงไม่มีงานวิจัยใดที่สามารถบอกได้ว่าแท้ที่จริงแล้วนิวตริโนนั้นคืออะไรแต่ถัดมาทีมนักฟิสิกส์ที่คอยเป็นคนดูแลควบคุมอุปกรณ์ FASER-NU ของเครื่องชนอนุภาค LHC ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้มีการประกาศการค้นพบอนุภาคผีนิวตริโนภายในเครื่องชนอนุภาคเป็นครั้งแรกของโลกและการประกาศในครั้งนั้นก็ทำให้ได้รับการประเมินว่ามีความน่าเชื่อถือของข้อมูลถึง16ซิกมาซึ่งหมายความว่าการค้นพบนี้แทบไม่มีโอกาสผิดพลาดหรือเป็นแค่ความบังเอิญได้เลยทำให้การค้นพบในครั้งนี้อาจจะนำไปสู่การเรียนรู้เกี่ยวกับอนุภาคลึกลับที่มีบทบาทสำคัญต่อการวิวัฒนาการของเอกภพได้นั่นเอง 5. Galaxy DGS AT First ซากดึกดำบรรพ์ที่มีชีวิตของจักรวาล Galaxy DGS AT First เป็นกาแล็กซีที่ไม่มีดาวมากเหมือนกับกาแล็กซีหมุนวนอื่นๆทั่วไปที่ถูกค้นพบเป็นครั้งแรกในปี 2016 เป็นกาแล็กซีประเภท Ultra Diffuse หรือ UDG ที่มีขนาดใหญ่พอๆกับกาแล็กซีทั่วไปแต่กลับเป็นกาแล็กซีที่มีแสงออกมาจากดวงดาวน้อยมากอีกทั้ง Galaxy DGS AT First ยังเป็นกาแล็กซีที่มีธาตุเหล็กน้อยมากแต่มีปริมาณแมกนีเซียมในปริมาณปกติทำให้นักวิจัยเกิดความสงสัยขึ้นเป็นอย่างมากเนื่องจากหลังจากการเกิดของปรากฏการณ์ซูเปอร์โนวาโดยส่วนมากแล้วกาแล็กซีและดวงดาวต่างๆมักจะต้องประกอบไปด้วยธาตุเหล็กและแมกนีเซียมและเมื่อได้มีการทำการศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนักวิจัยก็พบว่า Galaxy DGS AT First นั้นน่าจะใช้เวลาในการก่อตัวขึ้นมาตั้งแต่ที่เอกภพเพิ่งถือกำเนิดได้ไม่นานหรือเทียบได้ว่านี่อาจเป็นเหมือนกับซากดึกดำบรรพ์หรือฟอสซิลของจักรวาลทำให้การเกิดของมันนั้นยังคงเป็นปริศนาที่ยังไม่ได้รับการไขคำตอบมาจนถึงปัจจุบัน 6. ทวินเควซ่าเควซ่าหรือควาซ่าเป็นแหล่งกำเนิดของคลื่นวิทยุที่มีลักษณะคล้ายกับดวงดาวถูกค้นพบเป็นครั้งแรกในปี 1960 โดยกล้องโทรทัศน์วิทยุเควซ่าคือวัตถุที่มีแสงสว่างเจิดจ้าและอยู่ห่างจากโลกด้วยระยะทางประมาณ 100,000 ล้านปีแสงเคลื่อนที่ในอวกาศด้วยความเร็วสูงกว่า 177,000 ไมล์ต่อวินาทีซึ่งเกือบเท่ากับความเร็วของแสงโดยนักวิจัยได้ตั้งข้อสมมติฐานเอาไว้ว่ามีความเป็นไปได้ที่เควซ่านั้นอาจจะเป็นวัตถุที่ก่อกำเนิดขึ้นในห้วงอวกาศในช่วงการเริ่มต้นของเอกภพเช่นเดียวกับ Galaxy DGS AT First ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่นานก่อนที่โลกจะกำเนิดขึ้นเสียอีกและถัดมาในปี 1979 ก็ได้มีการค้นพบภาพความถี่วิทยุที่ปรากฏเป็นเควซ่า2อันที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันซึ่งนักวิจัยได้กล่าวเอาไว้ว่าปรากฏการณ์นี้อาจจะเป็นหนึ่งในผลกระทบที่สามารถสังเกตเห็นได้โดยตรงเป็นครั้งแรกทำให้นักวิจัยได้เรียกปรากฏการณ์นี้ว่าทวินเควซ่านอกจากนี้ปรากฏการณ์นี้ยังสามารถช่วยพิสูจน์ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ว่าเป็นความจริงได้อีกด้วย